เฮ้ยไม่น่าเชื่อหม้อแปลงตัวแค่นี้เปลี่ยนเสียงแบบเจ๋งขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โต๊ะ DIY ของเรานะครับวันนี้จะพามาเปลี่ยนหม้อแปลงตัวนี่ครับเครื่องเสียงของเราตัวนี้เกณฑ์โคน DIY ที่ผมทำไว้น่าจะหลายปีแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนหม้อแปลงครับจากเดิมที่เป็นหม้อแปลงเยอะๆแบบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงที่เป็นหม้อแปลงที่เป็นเทอรอยด์แบบนี้นะครับตัวหม้อแปลงใหม่มันสเปคมัน300 วัตต์นะ18 โวลต์0แล้วก็18 โวลต์แล้วก็มีแท็บ12 โวลต์เพราะว่าไอตัวเกณฑ์โคนของเรามันจะมีภาคปีโทนอยู่ข้างในด้วยนะตัวเดิมผมก็จะมีหม้อแปลง24 โวลต์2ตัวนี้ขนานกันอยู่แล้วก็มีชุดไฟ15 โวลต์เลี้ยงภาคปีเป็นหม้อแปลงอีกตัวหนึ่งแยกมาแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมารวมกันแล้วก็ลองมาฟังเสียงกันดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นไงเสียงจะดีขึ้นหรือเปล่าหลังๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันรกนะก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นหม้อแปลงตัวเดียวดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับเรามาดูชัดๆนะตัวหม้อแปลง3ตัวนี้ผมจะเอาออกนะครับแล้วก็จะเอาไดโอดบิดออกชุดหนึ่งเพราะตัวเดิมมันเป็นหม้อแปลง2ตัวนี้ว่าทำการแปลงเป็น DC แล้วเอามาขนานโวลต์กันนะครับเป็นเหมือน DC 2 ตัวมาขนานผมจะเหลือไว้แค่ชุดเดียวแล้วก็ใช้หม้อแปลงลูกเดียวนะครับนี่สเปคหม้อแปลงที่เราจะเปลี่ยนนะครับวันนี้ดูเนมเพลทมันคร่าวๆนะครับเป็น XPYS 300 VA นะครับเอาพุทมันเป็น18 0 18แล้วก็12 0 12มี0 6 โวลต์ด้วยนะครับเผื่อต่อไปเราจะมีพวกวงจรบลูทูธมาเราก็สามารถใช้แท็บ0กับ6 โวลต์เนี่ยแปลงลงมาเป็น5 โวลต์เนาะเราก็จะได้วงจรบลูทูธและภาคสัญญาณบลูทูธใช้ได้ด้วยนะครับก็เราก็จะปลดตัวหม้อแปลง3ตัวนี้ออกก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนตัวหม้อแปลงใหม่เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับหม้อแปลงเดิมมันก็เสียงดีนะแต่ว่าผมมองว่ามันรกไปก็เลยจะเหลือไว้แค่หม้อแปลงตัวเดียวนะครับตัดออกเรียบร้อยตอนสร้างนี่ยากมากนะเนี่ยแต่ว่าตอนตัดนี่ง่ายๆนะครับ ตอนต่อนี่ทำเป็นวันเลยเนี่ยตอนตัดเสร็จแล้วไม่ถึง5 นาทีเลยเดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตด้านหลังแล้วก็ถอดหม้อแปลงออกครับเผื่ออยากเอาหม้อแปลงไปทำโปรเจกต์อื่นนะก็เลยถอดออกดีกว่าเราได้หม้อแปลงใหม่มาแล้วแต่ก่อนผมใช้ตัวไฟที่เป็น18 โวลต์รู้สึกว่าเสียงมันจะดีกว่า24 โวลต์นะผมชอบวงจรนี้ผมชอบไฟที่18 โวลต์มากกว่านะรู้สึกว่าเสียงมันเพราะกว่าไม่แน่ใจว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่าปลดหม้อแปลงตัวสุดท้ายครับเป็นหม้อแปลงเล็ก15 โวลต์มั้งตอนนี้ เ
ร้อยครับหม้อแปลงหลุดออกหมดละ15 0 15หรือ18โอ้หม้อแปลง18โวลต์แล้วตัวนี้แต่ว่ากระแสมันน้อยนะครับไว้เลี้ยงพวกวงจรปรีนี่หม้อแปลงเดิมของเราถอดออกมาแล้วครับตัวนี้เป็น18 เลยนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นหม้อแปลง15โวลต์ตัวนี้เป็นหม้อแปลง24โวลต์นะครับ24 2ลูกน่าจะประมาณ2แอมป์หรือ3แอมป์นี่แหละโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้เราก็จะมาดูทำความสะอาดตัวจุดติดตั้งหม้อแปลงของเรานะครับเราจะลงตรงประมาณนี้ก็อาจจะต้องปลดตัวนี้ออกแล้วก็ตัดครึ่งนะครับเอาไว้ครึ่งเดียวหม้อแปลงมันน่าจะลงประมาณนี้เดิมๆผมเคยใช้หม้อแปลงเป็นเทอร์รอยอยู่แล้วนะเนี่ยครับจุดที่เคยติดตั้งอยู่ตรงนี้ตอนนั้นประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะเอาตัวชุดบิดเล็กติฟายตัวนี้ออกพวกไดโอดชุดหนึ่งออกนะครับเหลือให้ฝั่งนี้ตัดสายไฟออกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้สายกราวนี่สายไฟบวกผมจะเอาแค่ครึ่งนี้นะครับไว้ก็จะตัดตัวนี้ออกเลยประมาณนี้ออกหักออกแบบนี้เลยนะครับไม่สวยช่างมันขอแค่มีเสียงก็พอแล้วลองทาบหม้อแปลงลงมาครับโอเคน่าจะพอได้อยู่ชิดด้านนี้นิดนึงประมาณนี้ขยับตัวนี้นิดนึงขยับนี่น่าจะได้แล้วเราก็จะต่อ AC จากนี่นะครับโอเคเรียบร้อยเคลียร์พื้นที่วางแผ่นรองมันลงไปดูก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะสอดน็อตมันสอดน็อตยึดหม้อแปลงขึ้นมานะครับสูงกว่าไหมไม่สูงกว่าเนาะแล้วก็วางตัวนี้ลงไปเกือบลดออกมาด้านนี้เลยแต่ไม่เป็นไรนะเนี่ยได้อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการขันล็อกน็อตตัวนี้ขยับตำแหน่งดูให้ดูสวยๆหน่อย15โวลต์อยู่นี่
220ประมาณนี้ครับพอได้ทีแล้วเราก็ขันล็อกตอนนี้ผมทำการติดตั้งหม้อแปลงเรียบร้อยแล้วครับเบาลงไปเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหม้อแปลงแบบ300 วัตต์จริงหรือเปล่านะมันตัวเล็กมากเลยเห็นปะ พื้นที่เราโล่งไปเยอะเลยทีนี้เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำการบัตรกรีไฟเข้าแล้วก็จุดไฟออกนะครับไฟ18 โวลต์มาเลี้ยงวงจรภาค power amp ชุดนี้นะครับแล้วก็จะต่อสายตัวที่เป็นภาคไฟเลี้ยงตัวปรีนะครับเข้ากับชุดไฟ12 โวลต์แล้วก็จะลองเทสเสียงกันดูส่วนไฟตัว15 โวลต์นี่ผมจะยังไม่ทำอะไรนะก็จะเก็บสายไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าต่อไปถ้าเรามีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นตัวภาครับบลูทูธด้วยก็จะมาใช้ไฟตัว15 โวลต์ตัวนี้ตัว6 โวลต์ตัวนี้ได้นะครับแปลงเป็น5 โวลต์นะโอเคเราตอนนี้เสียบหัวเลี้ยงเสียบหัวแรงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันแปลงเดิมๆของเราครับ3 ลูกนี้ก็อาจจะมีโปรเจกต์อื่นที่จะทำต่ออยู่นะเดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีว่าเราจะทำอะไรนะครับเบาลงไปเยอะเลย แต่ดูแล้วมันลูกเล็กจังเลยมันถึง300 วัตต์จริงปะเนี่ยได้สัก100 ถึง 150 วัตต์นี่ผมว่าดีเลยนะเนี่ยผมจะบัตรกรีจุดไฟ220 โวลต์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะเช็คหม้อแปลงดูก่อนมันปกติหรือเปล่าใส่ท่อหดไว้นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลองเช็คหม้อแปลงกันนะว่าไฟมันออกตรงหรือเปล่าตัวนี้ขด12 โวลต์เราจะต่อกับภาคปรีนะครับตัวภาคเมนเราก็จะใช้ตัว18 โวลต์ตั้งมิเตอร์ AC ดูนะครับแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดูไฟขด18 โวลต์ได้ 19.6 โวลต์ครับ19.6 โวลต์เหมือนกันอีกตัวนี้คือ12 โวลต์จริงปะ13.2 โอเคแถบนี้คือกราวนะครับใช้ได้ครับหม้อแปลงโอเคผมก็จะบัตรกรีสายไฟเก่าออกก่อนนะเดี๋ยวมัน300 วัตต์จริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเล็กจังเลยบัตรกรีแค่น่าจะ 5-6 จุดแล้วเราก็จะทำการไปเทสเสียงกัน เ
วัดกีหม้อแปลงเขาเรียบร้อยแล้วผมก็จะกลับลงตำแหน่งเดิมครับยึดไว้ในตำแหน่งเดิมนี่แหละท้ายเราก็จะมาทำการบัดกรีไฟ 12 โวลต์เนาะเข้ากับภาคปรีโทนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดสายไฟให้เหลื่อมกันนิดนึงแล้วเราก็จะรองด้วยตัวท่อหดเบอร์เล็กผมน่าจะหมดแล้วล่ะต้องใส่เบอร์ใหญ่ไว้เสร็จแล้วเราก็จะบัดกรีใส่กันแล้วค่อยเลื่อนท่อหดมาปิดไว้นะพวกปรีตัวนี้มันจะเป็นแบบมีเซนเตอร์แท็บนะครับใช้หม้อแปลงแบบเซนเตอร์เป็นแบบ3 สายเอาพุทของไฟเลี้ยงปรีพวกนี้มันจะเป็นเอาพุทแบบ3 สายเนาะมันก็จะมีขากลางอีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ขาไฟอีก2ประมาณนี้แค่เราต่อขากราวให้ขากลางให้มันตรงเนาะจากนั้นก็จะเป็น2 ฝั่งก็ต่อแบบไหนก็ได้นะครับต่อจุดนี้ก็น่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะบัดกรีใส่กันนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะทำการเก็บสายแล้วนะทีนี้ให้สวยงามแล้วพวกเคเบิลไทยอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปทดสอบเสียงก่อนเนาะว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับที่เราเปลี่ยนหม้อแปลงมันจะบึ้มบั่มหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปลองเสียงกันนะทีนี้เปลี่ยนหม้อแปลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเก็บสายลองเสียงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับลองเสียบไฟดูก่อนมันจะบึ้มบั่มไหมไม่ระเบิดใส่หน้าก็โอเคแล้วแล้วก็เช็คไฟ25 โวลต์ลบ25 โวลต์บวกโอเคเอามิเตอร์เข็มวัดดูไฟ DC ว่ามันออกลำโพงหรือเปล่านะถ้าไม่มีไฟ DC เสร็จแล้วเราก็ปรับมาที่ย่าน AC ประมาณสัก50 โวลต์หรือ10 โวลต์ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มือแตะ Input ดูโอเคถ้าเข็มกระดิ่งแบบนี้ก็คือใช้ได้นะเนี่ยนะตรงนี้ถ้าปกติมันก็จะไม่ขึ้นนะถ้าเราเอามือมาแตะที่Input ตรงนี้มันก็จะเข็มก็จะกระเด้งเนี่ยดูอีกฝั่งนึงลองมือแตะที่ Input ดูนี่เข็มมันกระเด้งถือว่าโอเคนะครับโอเค
เดี๋ยวเราจะเอาเกนโคนของเราไปลองกับลำโพงที่หน้าเครื่องดูครับไม่มีเสียงตุ๊บตับสุดยอดเลยใช้ได้วะสุดยอดเลยเสียงวิ่งดีนะเนี่ยนี่แบบเงียบแบบแทบไม่มีเสียงกวนอะไรเลยมันเงียบมากเลยอะตอนแรกนึกว่าไม่ได้เปิดเครื่องเสียงไว้เนี่ยโอ้โหแบบเจ๋งว่ะเอาฟังพี่น้องบ้านเฮาลูกกันก่อนน้ำกันเอาฟังแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอดเสียงแหลมก็ไปสุดแล้วเนี่ยพอปิดลงก็เสียงก็ดับแล้วเนี่ยวงจรแค่นี้เองหม้อแปลงลูกกระติดเดียวดูดอกลำโพงมันเต้นตุ๊บๆก็เหมือนครับเรียบร้อยแอมของเราเฮ้ยไม่น่าเชื่อหม้อแปลงตัวแค่นี้เปลี่ยนเสียงแบบเจ๋งขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
อาจจะไม่ถึง300วัตต์หรอกผมว่าอาจจะได้สัก150วัตต์ผมว่าก็ดีแล้วแต่ว่าผมชอบเสียงของไอ้ตัว18โวลต์จริงๆนะพอแปลงแล้วเป็น25 เนี่ยผมชอบเสียงตัวเนี้ยที่สุดละของวงจรของเกนโคนเนี่ยนะถ้าใครมีวงจรตัวนี้อยู่เนาะผมว่าไปลองเปลี่ยนเป็นหม้อแปลง18โวลต์ดูนะ18นี่แหละมันเปลี่ยนแค่บางตัวเสียงมันก็เปลี่ยนนะเป็นเหมือนมหัศจรรย์เลยแอมตัวนี้คือแบบวงจรก็น้อยแล้วก็ของอะไรประกอบมันก็น้อยมากการเปลี่ยนวงจรเปลี่ยนตัวแรงดันนิดเดียวมีผลแล้วนะครับคือ24โวลต์กับ18อ่ะผมชอบเสียงของ18พอดีผมขายตัวหม้อแปลง18โวลต์ตัวนี้ไปแล้วมันก็เลยได้เอามาไอ้หม้อแปลงไอ้2-3ตัวตัวนั้นมาใส่อยู่ตั้งนานเลยพอดีเห็นในเว็บมีพี่เขาขายก็เลยเอามาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น18โวลต์เหมือนเดิมที่เคยฟังและชอบแต่ไอ้18โวลต์ตัวนั้นแอมมันสูงกว่านี้อีกนะแต่ผมขายไปแล้วไงก็เลยคิดถึงเสียงนั้นก็เลยเอากลับมาลองเปลี่ยนแล้วก็ลองฟังเสียงมันดีจริงๆนะครับยิ่งถ้าได้ลำโพงดีๆผมว่าไปสุดกว่านี้อีกนะครับใครมีแอมตัวนี้อยู่ก็ไปลองเล่นดูนะลองเปลี่ยนไฟดูอาจจะชอบแบบผมก็ได้หรืออาจจะไม่ชอบแบบผมก็ได้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอให้สนุกกับการ DIY กันนะครับเจอกันคลิปหน้าไม่ร้อนด้วย24โวลต์รู้สึกว่ามันจะร้อนเร็วว่ะ